เกิดที่นี่เลย อันนี้เข้ามาแต่ก่อนนี้เป็นท้องนาเนี่ยหน้าบ้านนี้ก็เป็นท้องนาแล้วมาตอนหลังนี่มาทำสวนหมดยกทำสวนกันหมดแล้วพอเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยคุณยายมีอะไรที่คุณยายชอบเรียนไหมหรือว่าเราชอบทำสวนมาตลอดเราเลือกที่จะทำสวนก็ทำมาตั้งแต่เล็กจนโตจนทุกวันนี้ก็ยังออกนะเนี่ยออกเก็บใบมะขามก็เด็กๆก็ซนเหมือนกัน เป็นเด็กยังไม่เข้าเรียนเลยนะสมัยก่อนนี่5-6 ขวบยังไม่เข้างมหอยกระมังใบล่องงมตามกอข้าวอ่ะเป็นกระมังให้เขาขายให้แม่ขายหางานให้แม่ขายนะหาเงินตั้งแต่เล็กๆมีอะไรที่ขายได้ก็เก็บให้แม่ขายช่วย ยังไม่เข้าเรียนตอนนั้นก็ไม่รู้สมัยก่อนนี้ แม่ก็จะเอาไปปล่อยไว้ให้บรรลุงนะเขาจะส่งเรียน แต่เราก็ไม่อยากอยู่กับเขาไงเราก็หนีมาอยู่บ้านก็ไม่ได้เรียนไม่จบเลี้ยงน้องหลายคนน้อง4-5 คนเป็นคนที่2ผู้ชายคนโตมันเป็นลูกท่านไงคุณยายเจอคุณตาได้ยังไงคะเจอสามีได้ยังไงในตอนนั้น ไม่รู้เขาก็อยู่บ้านเขาอยู่ตรงนี้แต่บ้านฉันอยู่ริมแม่น้ำก็ไม่รู้ก็ไปมาก็เจอกัน เขาอยู่สมุทรปราการโน่นบ้านแม่เขาแล้วเขามาซื้อที่แปลงนี้ไว้แล้วเขาก็มาปลูกบ้านตรงนี้แล้วก็เขาก็มาทำสวนอะไรทำให้ตกลงที่จะแต่งงานกัน ก็ไม่รู้อีกแล้วก็เห็นว่าเขาเป็นคนดีอ่ะที่แข็งแรงก็ทำงานเก่งไงแล้วพ่อแม่เขาก็มีจะกินด้วยเขามีที่มีทางเยอะมานั่งเลือกอะเป็นแบบสมัยก่อนมันจะทำได้สมัยก่อนลำบากมากลำบากเยอะๆทำสวนฉันออกเขาก็ต้องอยู่บ้านไงอยู่บ้านเช้าเขาก็ต้องหุงข้าวดูลูกพอฉันจะกลับก็สายปลูกกล้วยหอมลูกมันก็ขายใบมันก็ขายต้นก็ขายหมดไม่เคยทิ้งเลยที่ปลูกเนี่ยนะปลูกเนี่ยขนาดหน้าบ้านเนี่ยเป็นตะตังหมดสมัยก่อนแต่มันไม่แพง แต่พอใช้มันก็พอกินมันก็เหลือมันก็มีเหลือกินเหลือเก็บเหลือลูกโตก็เราก็ออกคำสั่งสิคนนี้หุงข้าวหุงเสร็จกินเสร็จไปเลยนะไปเรียนไม่ต้องคอยใครแล้วก็อีก2-3 คนก็6 โมงก็ช่วยรดน้ำปลูกข้าวโพดอ่อนรดน้ำรดข้าวโพดไปเที่ยวมาเที่ยวก็ได้3 ร่องอ่ะ3 คนก็ได้3 ร่องคุณยายมีลูกกี่คนคะ6 คน 6 คนก็เสียไปสักคนหนึ่งเสียไปหลายปีแล้ว20 กว่าปีแล้วถ้าเช้าไม่ได้ออกไปตลาดก็ตี 4 ตี 5ก็ต้องตื่นแล้วเหมือนกันตื่นมาก็ต้องหุงข้าวฝาดบ้านถูบ้านทำป้อนข้าวเด็กอะไรพวกนี้อาบน้ำอาบท่าเสร็จเราถึงจะออกสวนต้องทำให้เสร็จเรื่องในบ้านลำบากกว่าเดี๋ยวนี้คนเดี๋ยวนี้ก็สบายมีลูกก็จ้างเลี้ยง สมัยก่อนนี้เลี้ยงเองกี่คนก็เลี้ยงเองหมดก็ไม่สบายนะลำบากมากลำบากเยอะๆเลยแต่คนโบ
ราณน่ะเขาทำอะไรก็ทำทีเยอะๆก็ทำกินก็ เลี้ยงลูกเขาไม่ทำกินมื้อครึ่งมื้อหรอกไม่เหมือนคนเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้ก็จะทำแค่ชามหนึ่งแค่มื้อหนึ่งคนโบราณนั่นเลยทำทีกิน2 วัน 3 วันตั้งแต่โบราณนั่นตั้งแต่แม่สมัยนั้นนะเขาซื้อปลาทูเป็นถังเป็นปี๊บเขาไม่ซื้อเป็นโลเขาไม่ขายเป็นโลนะบ้านที่เขาซื้อปลาทูกินเนี่ยก็จะซื้อเป็นปี๊บแล้วเขาจะต้มเค็มหวานเค็มหวานแล้วเขาจะมีอ้อยเอามาใส่รองข้างก้นแล้วเขาก็ต้มเคี่ยวอุ่นไปเรื่อยๆยิ่งอุ่นหลายๆมื้อน้ำแกงมันเค็มหวานมันจะเข้าเนื้ออุ่นนานๆแล้วมันก็จะอร่อยไม่รู้เห็นมาตั้งแต่เด็กๆต้องอุ่นนานๆเหมือนกับข้าวต้มเขาจะใส่ปี๊บต้มแล้วเขาก็ตั้งไว้กับเตาไงนะคนโบราณก็จะใช้อิฐ3 ก้อนเนาะแล้วก็ใส่ฟืนแล้วก็เขาใส่ปี๊บเขาก็ตั้งอยู่กับเตางั้นนะถึงเวลาเขาก็ติดไฟเขาก็อุ่นก็จำเขามาแล้วทีนี้เราก็มาปรุงรสเปลี่ยนรสเราจะกินรสไหนเราอยู่ที่เราปรุงเราไปกินมั่งกินแล้วเราก็จำมั่งอะไรมั่งเงี้ยกินแล้วเราก็จำรสว่าไอตัวนี้เขาใส่รสอะไรจะรสอะไรเงี้ยเราก็จำแล้วเราก็มาทำแต่งรสของเราเองถึงได้ไม่มีสูตร ได้แต่ชิมถ้าทำเสร็จแล้วก็ต้องชิมว่าอันนี้ก็มีหวานนิดเปรี้ยวหน่อยเค็มหน่อยเราก็ใช้ชิมเอาไม่มีสูตรจะบอกไม่ค่อยได้เราบอกก็เดี๋ยวถ้าคนที่เขาไม่เคยทำเลยเนี่ยเขาจะใส่ไม่ถูกฉันเลยบอกว่าฉันทำได้แต่ฉันไม่มีสูตรเขาทำอาหารเก่งไหมคะคุณแม่ก็ไม่รู้ไม่เอาไม่รู้ไม่เคยทานกันไม่ทันของที่คุณแม่ทำหรอคงไม่เหมือนกันมั้งเคยดูแต่คลิปก็ดีไม่เคยได้กินก็บอกว่าจะเอามาให้กินไงสปาเกตตี้ไงสปาเกตตี้ยังไงบ้างก็ดีเหมือนกันนะมันไอ้พันนั้นมันไม่ใช่ของพวกเรากินนะอะไรอ่ะเคนะเป็นไรทำอะไรอยู่ว่างปะยายว่างคุยไหมว่างมีอะไรไหมอยากถามไหมเนี่ยปลาทูต้มเค็มทำยังไงโทรมาอาหารอันนั้นก็ทำยังไงแล้วก็บอกไปถ้าตามที่รู้อ่ะ ไม่มีสูตรหรอกก็บอกกับเขานะบอกไม่มีสูตรนะไปใส่มากเราก็ใส่น้อยหน่อยใส่มากก็เดี๋ยวก็กินไม่ได้อะไรอาหารที่ทำอยู่ทุกวันเนี่ยมันตามใจปากมันไม่มีสูตรอะเขาโทรมาถามนึกว่าเขาจะทำกินอะไรเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกว่าทำมากแค่ไหนจะน้อยแค่ไหนใส่น้อยแค่ไหนอะไรเราก็ไม่ได้พูดเราก็ไม่ได้นึกถามสูตรเราก็บอกไปเราก็ไม่ได้บอกว่าให้ใส่แค่นั้นแค่นี้เขาจะไปทำถูกไหมเนี่ยก็นึกในใจเนี่ยแล้วทำมากแค่ไหนทำน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเขาขึ้นมาเขาตัวใส่ตักใส่ชิมแบบเข้าเนื้อไหมเข้าเนื้อมากเลยค่ะมันจะทำให้เนื้อปลากินอร่อยจะดูดน้ำแกงเข้าถ้าต้มใหม่ๆกินไม่ค่อยอร่อยอ่ะต้องทิ้งไว้ใช่ไหม
มันต้องอุ่นสักมื้อสองมื้อแล้วก็น้ำแกงมันจะเข้าเนื้อนะก็จะอร่อยมันก็เหมือนกันนะต้มปลาอื่นก็เหมือนกันตักก็อย่างเดียวกันปลาทูปลานิลปลาอะไรก็มันก็ต้มอย่างเดียวกันเหมือนกันแค่นี้พอเลย พอแล้วค่ะ เอาไหม อุ่นไว้ตอนนั้น อุ่นแล้วตั้งแต่ใส่ กิน สา ต้ม ย กี่แล้ว ช่วยกล้องกิน ตั้งแต่ใส่สายเนี่ยอุ่น